สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพาพวกเราทุกท่านไปรับรู้รับทราบเกี่ยวกับว่าเราจะได้อะไรจากการรักษาศีลให้บริสุทธิ์เชิญติดตามผมไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยแปลเป็นภาษาไทยเราก็คือศีลเป็นเหตุให้ถึงพร้อมด้วยความสุขความเจริญศีลเป็นเหตุให้ถึงพร้อมซึ่งสมบัติทรัพย์สมบัติและความร่ำรวยศีลเป็นเหตุให้ถึงพร้อมซึ่งพระนิพพานเพราะเหตุชนี้แล้วพวกเราจึงพึงทรงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรธรรมทุกท่านสำหรับวันนี้นั้นกระผมนายฤทธิ์ผ่านฟ้าจะมาพูดกันถึงเรื่องศีลห้าซึ่งศีลห้านี้เป็นศีลห้าของคฤหัสถ์อย่างพวกเราซึ่งนักปฏิบัติกรรมฐานกันทุกคนต้องถือศีลห้าหรือรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์กันไว้นะครับศีลห้ามีอะไรบ้างวันนี้ผมจะนำทุกท่านไปดูความหมายจากศีลห้าทั้งหมดนะครับข้อที่หนึ่งเรางดเว้นจากการทำร้ายการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตรวมถึงมนุษย์และคนหรือมนุษย์และก็สัตว์ทั้งหลายเราไม่คิดจะทำร้ายไม่คิดจะเกียรติกายสังหารนะครับข้อหนึ่งข้อที่สองการลักทรัพย์ไม่มีการลักทรัพย์ไม่คดโกงเขาไม่ลักทรัพย์เขาแม้แต่ของเขาเพียงเล็กน้อยดูไร้ค่าความหมายแต่เมื่อเขาไม่อนุญาตให้เราไปหยิบฉวยมาถือว่าผิดข้อนี้ครับแล้วก็มาดูข้อที่สามกันข้อที่สามการผิดกาเมก็คือการที่เราไปผิดลูกภรรยาสามีบุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่ภรรยาสามีเรานี่แหละครับหรือเรียกกันว่าการมีชู้อันนี้ผิดเต็มๆครับผิดศีลข้อ3มาดูข้อที่4กันครับข้อที่4มุสาวาทก็คือการพูดโกหกพูดคำหยาบคำเหลวไหลไร้สาระหาสาระไม่ได้คำหยาบต่างๆนานาพูดในสิ่งที่ไม่เป็นจริงอันนี้แหละครับข้อที่4ข้อที่5เรื่องสุราเมลัยสุราแปลว่าเหล้ากินทีไรก็เมาทุกทีนะครับสุราเมลัยคือพวกที่แมลกอฮอล์ทั้งหลายรวมอันนี้รวมศีลห้านี่รวมถึงยาเสพติดด้วยนะครับยาเสพติดทุกชนิดนะครับที่ผิดกฎหมายนี่ก็รวมอยู่ในศีลห้าด้วยศีลห้ามีดังนี้ครับที่ผมได้กล่าวมานี้นะครับนักปฏิบัติพระกรรมฐานทุกท่านควรทราบดีว่าถ้าเราจะเข้าถึงอริยมรรคอริยผลในพระพุทธศาสนาเราก็คือเริ่มบันไดขั้นแรกตั้งแต่พระโสดาบันไปพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ศีลห้าสำคัญที่สุดครับอันดับแรกเลยเราต้องทรงศีลห้าให้ได้คฤหัสถ์อย่างเราเพราะศีลเนี่ยจะทำให้เมื่อเรารักษาศีลแล้วจะทำให้เกิดปัญญาจะนำมาซึ่งการพิจารณาเหตุความเป็นจริงของโลกนะครับเมื่อมีปัญญาจะเห็นความเป็นจริงและความเป็นจริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ทรงตรัสไว้ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังคือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนทุกขังก็มีแต่ความทุกข์ในชีวิตมนุษย์อนัตตาคือสลายหมดร่างกายสลายหมดทีนี้เราก็
มาปฏิบัติกันนักปฏิบัติจึงเพิ่งทราบว่าศีลห้ามีความสำคัญยิ่งยวดนะครับ การรักษาศีลห้าแรกๆเราก็จะรู้สึกลำบากยากเย็นแสนเข็ญยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาความยากพวกนี้เพราะจิตเรามันสัมผัสกับการทำลายศีลมาในอดีตชาติก่อนๆเป็นแสนชาติหลายๆกับจิตเราคุ้นเคยกับการทำลายมาบ้างทีนี้มาถึงชาตินี้จิตเรามันจะดิ้นรนในการรักษาศีลสิ่งที่เราจะทำได้ในการรักษาศีลคือความเด็ดเดี่ยวครับเด็ดเดี่ยวที่สุดต้องเด็ดเดี่ยวเพราะว่าศีลห้าเราคิดไว้เสมอว่าเราจะใช้ชีวิตของเราทั้งชีวิตเพื่อรักษาศีลห้าให้อยู่ให้บริสุทธิ์ตลอดไปตลอดเวลาและตลอดไปนี่แหละครับศีลห้าสำคัญตรงนี้ทีนี้มาดูอานิสงส์ศีลห้ากันนะครับศีลห้าอานิสงส์ของการรักษาศีลห้านี้สำคัญดังที่พูดไปแล้วข้างต้นศีลห้านำมาซึ่งความสุขคนรักษาศีลห้าความสุขก็คือในชีวิตของเราจะพบจะเจอเสมอนำมาซึ่งทรัพย์สมบัติความร่ำรวยเราไม่ละเมิดศีลห้าทรัพย์สมบัติความร่ำรวยก็จะบังเกิดขึ้นกับเรานะครับแล้วก็เป็นเหตุศีลห้านี้รักษาให้ดีบริสุทธิ์เป็นเหตุให้เราถึงซึ่งพระนิพพานนะครับนำเราไปถึงซึ่งพระนิพพานได้ในชาติปัจจุบันนี้นะครับการรักษาศีลห้ามันสำคัญที่ผมบอกไปแล้วเราไม่ต้องการให้ใครละเมิดทำกับเรา5ข้อที่กล่าวมาเพราะฉะนั้นเราคิดดูครับเราจะไปทำไอ้5ข้อที่กล่าวมากับคนอื่นไหมใช่ไหมครับเราไม่อยากให้เขาทำกับเราเราก็อย่าไปทำกับเขาคิดง่ายๆการรักษาศีลอย่างนี้ค่อยๆทำไปการรักษาศีลให้บริสุทธิ์นี้อยู่ที่บารมีอย่าไปแปลอย่างอื่นนะครับบารมีแปลว่ากำลังใจของเราสำคัญที่สุดคนเรามีกำลังใจมีบารมีกันทุกคนครับค้นหาให้เจอบารมีมันเกิดมาแล้วตามตัวตามติดเรามาตั้งแต่เราเกิดเราค้นพบบารมีหรือกำลังใจของเราเมื่อบารมีเราเต็มก็คือกำลังใจเราเต็มเราทำได้ครับทำได้แน่นอนทุกท่านไม่มีอะไรยากเพราะว่าศีลนี้มีความสำคัญในชาติปัจจุบันนี้เห็นผลแน่ๆครับจะพบแต่ความสุขความเจริญความสุขในตัวเองความสุขกับคนรอบข้างถ้าเราตายจากชาตินี้ไปแล้วศีลที่5ที่เรารักษานี้จะให้ผลเราถึงแสนเท่าหลายแสนเท่านะครับเมื่อเราตายจากชาติที่ไปแล้วจะไปในภพหน้าชาติหน้าไปเกิดในสวรรค์ในพรหมเราจะได้รับผลอานิสงส์ของศีลห้าเป็นแสนเท่าอันนี้คือเรื่องจริงครับที่พระอรหันต์ท่านได้พูดไว้ทีนี้เรามาดูว่าศีลห้าเราจะรักษากันอย่างไรบ้างความตั้งมั่นจิตใจเด็ดเดี่ยวสำคัญที่สุดนะครับเมื่อเราตั้งมั่นจิตใจเด็ดเดี่ยวบารมีเรามีเราเกิดแน่นอนบารมีก็คือกำลังใจเราเกิดเราก็สามารถรักษาศีลได้บริสุทธิ์ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องศีลห้าให้ทุกท่านได้ทราบกันให้รับทราบกันไว้ผมเชื่อว่านักปฏิบัติพระกรรมฐานทุกท่านรักษาศีลห้าได้ครับการรักษาศีลห้ารักษาตลอดเวลานะครับและตลอดไปไม่ใช่เราจะรักษาเฉพาะตอนที่เราสมทานพระกรรมฐานหรือตอนอาราธนาศีลห้าเท่านั้นซึ่งอย่างนั้นไม่มีผลครับอ
การอาราธนาศีลห้าเป็นพันครั้งเป็นหมื่นครั้งหรือแสนครั้งแต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติในศีลห้านั้นศีลห้าไม่มีผลครับ การปฏิบัติสำคัญที่สุดก็คือการปฏิบัติถือศีลห้านั่นคือสำคัญที่สุดถึงแม้เราจะไม่ได้อาราธนาศีลห้าแต่เราถือมั่นปฏิบัติมั่นเราก็รักษาศีลห้าได้บริสุทธิ์นี่แหละครับตามที่ผมกล่าวมาแล้วสำหรับวันนี้นั้นก็ขอจบเรื่องศีลห้าไว้แต่แค่นี้ก่อนคราวหน้าจะมาพูดกันเรื่องการทำสมาธิการกำหนดลมหายใจซึ่งเคยพูดไว้ว่ามี3ฐานพูดไปคราวที่แล้วเพียง1ฐานคือคณิกะสมาธิคือหายใจเข้ารู้อยู่ที่จมูกหายใจออกรู้อยู่ที่จมูกต่อไปจะมาพูดถึงกันที่หน้าอกถึงเหนือสะดือก็รอข่าวต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเจริญในศีลเจริญในธรรมกันทุกท่านสวัสดีครับ